สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FeelEng ฝึกภาษาอิงด้วย FeelEng หัวข้อคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับแม่บ้านอินเตอร์เอพิโซด37ค่ะคำศัพท์วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนะคะทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะ Dishwasher Dishwasher คือเครื่องล้างจานค่ะ Feel ไทยประโยคตัวอย่างวันนี้ค่ะเธอใช้เครื่องล้างจานเป็นไหมFeelEng สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Do you know how to use a dishwasher? Do you know how to use a dishwasher? เช่นเคยค่ะ Slow no feeling อ่านช้าๆไม่ต้องใส่ feeling นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ Do you know how to use a dishwasher? Do you know how to use a dishwasher?Do you know how to use a dishwasher? Do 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 you know how to use a dishwasher?เก่งมากค่ะทุกคนพาร์ทที่2นะคะ faster with feeling อ่านเร็วขึ้นและใส่ feeling ไปด้วยนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ Do you know how to use a dishwasher? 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 Do you know how to use a dishwasher?Do you know how to use a dishwasher? เก่งมากค่ะทุกคนพาร์ทสุดท้ายแล้วนะคะ Speak with feeling พูดและใส่ feeling ไปด้วยนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ Do you know how to use a dishwasher? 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 Do you know how to use a dishwasher?Do you know how to use a dishwasher? Do you know how to use a dishwasher? ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะทุกคนเยี่ยมมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะทุกคนเอพิโซด37จบลงไปแล้วค่ะเอพิโซด38กำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ FeelEng ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย